จริงๆตอนแอนมองในตัวเองในกระจกแอนเห็นเด็กเหรอใช่แอนเห็นเด็กน้อยแล้วแอนไม่อยากให้หัวใจของเด็กคนนั้นเจ็บเพราะว่าไปคิดถึงคนอื่นตอนกด The Face มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มองกระจกใช่แล้วร้องไห้เพราะถูกบูลลี่เหมือนจริงๆถ้าพูดตรงๆนะคะปมของเด็กคนนั้นยังอยู่กับผู้หญิงคนนี้ตอนนี้มีหลายอย่างที่เราควบคุมบนโลกนี้ไม่ได้ซึ่ง opinions ของคนอื่นเป็นหนึ่งในนั้นมันมาจาก insecurity ของเขาแล้วก็ความปวดเจ็บในใจเขาที่เขาต้องมาระบายใส่คนอื่นเพราะมันง่ายสำหรับเขาแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของแอนที่จะต้องมาทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นหรือว่าทำให้เขาแฮปปี้ชื่อเนี่ยมันมีมาจากรากศัพท์ของโรมันปะที่มาของชื่อไม่รู้เหมือนกันค่ะแค่รู้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่ไปดูแบบหนังฝรั่งเศสแล้วชอบชื่อเอาเหรอใช่แล้ว ANN เป็นแอนแต่สะกด2 N เป็นชื่อแบบ typical name ที่เดนมาร์กของผู้หญิงเลยแทนที่จะเป็น ANTONIA คุณพ่อก็เพิ่ม N ไปมันมีความหมายมาเช่นแบบเท่ากับสวยงามเท่ากับผู้หญิงสวยหรือเท่ากับอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่นะคะหนูคิดว่าชื่อกับความหมายมันแล้วแต่เราสร้างให้มันเป็นยังไง right like our name doesn't define us เข้าใจดีจังสวัสดีครับผมโจปารันเชนฟิตตรงนี่คือรายการ Chairs to Share เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่จะชวนคุณเดินทางมาในชีวิตของคนบันเทิงที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับสำหรับผู้ชมชาวเดือดสนัดป๊อปครับกด Subscribe รายการในช่องของเดือดสนัดป๊อปไว้นะครับจะได้รู้ว่าเก้าอี้ Chairs to Share ในตอนต่อๆไปใครจะเป็นแขกรับเชิญที่จะคุยกับผมนะครับแต่วันนี้ครับแขกรับเชิญในวันนี้ต้องบอกว่าสุภาพสตรีท่านนี้ถ้าย้อนกลับไปในปี 2023 ในช่วงปลายปีเนี่ยชื่อของเธอนะครับน่าจะถูกเซิร์ชมากที่สุดในประเทศไทยและบางทีอาจจะทั้งโลกด้วยแอนโทเนียโพซิลครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะอะไรตื่นเต้นไม่เชื่อครับผมเราคุยกันก่อนเข้ารายการเยอะคุณจะตื่นเต้นอะไรตื่นเต้นว่าพี่โจจะถามคำถามอะไรบ้างเพราะเห็นแอมเบียนซ์ของห้องตอนเข้ามาคือรู้เลยว่าไม่ได้เป็นรายการเล่นๆไม่ได้มารายการเล่นๆแล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นๆจริงๆอันดับหนึ่งเราเชื่อว่าในช่วงหลายๆช่วงแบบ1เดือนที่ผ่านมาชีวิตของแอนโทเนียเนี่ยน่าจะเหมือนกดปุ่มแบบ fast forward อ่ะมันจะตั้งแต่ลงแอร์พอร์ตสุวรรณภูมิปุ๊บมันคงจะแบบใช่ค่ะมันเป็นแบบ roller coaster ขึ้นลงแบบแต่ว่ามันไม่หยุดยังไม่หยุดค่ะแอนรู้ว่าแอนจะได้มา experience อยู่แล้วตื่นเต้นค่ะว่าปีนี้จะมีอะไรเพิ่มมาให้แอนอีกไหมสิ่งที่เราอยากรู้อันดับแรกก็คือเป็นเรื่องนี้เลยฮะเมื่อกี้แอนตอบมาแบบบางส่วนแล้วแหละว่าแบบตั้งแต่ลงมาจากเครื่องบินแล้วกลับมาสู่บ้านเนอะประเทศไทยเนี่ยมันมีเรื่องราวแอนต้องรับกับแบบชื่อเสียงความสำเร็จเงินทองหรือบางทีแบบเรื่องหนักๆเนี่ยมันมีเรื่องอะไรไหมที่แบบว่าพุ่งเข้ามาหาเราแบบที่คนอื่นอาจจะไม่รู้ครับจริงๆตอนที่แอนได้กลับมาแล้วมีเรื่องงานเรื่องแบบ scheduling เวลาแอนก็ทำใจหรือว่า prepare ใจไว้ว่าโอเคจะไม่มีเวลาส่วนตัวจะต้องทำงานทุกวันแต่ว่าอาจจะเป็น habit ใหม่ที่แอนกำลัง practice อยู่เพราะว่าแอนเป็นคนที่ sensitive แล้วก็ชอบอยู่กับตัวเองค่อนข้างมากในบริบทของ Miss Universe Thailand ที่ต้องออกสื่อต้องไปเจอคนหลายๆคนทุกวันมันเป็นอะไรที่ต้องแบบพัฒนาสกิลทุกวันเพราะมันทำให้แอนแบบ like you're an introvert but you have to be an extrovert จริงๆเป็นอย่างนั้นเหรอใช่ค่ะแอนเป็นคนที่เพราะก่อนที่แอนไปประกวดใช่ไหมคะแอนไปทำtest personality test but then แอนเป็น introvert มากๆเลยซึ่งแอนไม่ได้รู้ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าแอนเป็น introvert แต่พอมาดูแบบมา study ตัวเองก็เข้าใจว่าโอเคแอนเป็นแบบนี้แอนต้องการ energy ที่สร้างมาจากภายในไม่ใช่จากคนภายนอกแล้วตอนที่แอนได้อยู่กับคนหลายๆคนมันทำให้ energy ของแอนแบบ like battery มันลงเร็วมากแอนต้องพยายามหาวิธีที่จะแบบสร้าง energy ให้ตัวเองซึ่งแอนได้มาจากแฟนๆคลับที่แบบมาเชียร์มาเจอแอนทุกงานค่ะก็จะถามพี่แล้วว่าเอา energy มาจากไหนเพราะว่า
มันชีวิตมันถูกหมุนด้วยนาฬิกาตลอดเวลาใช่เหมือนแบบมัน fast forward ทุกวันเจอหลายคนเจอหลายงาน แล้วจริงๆทุกวันตอนแอนตื่นขึ้นมาหรือว่าแอนฟีลว่าแอนเหนื่อยหรือว่าแบบไม่อยากทำงานวันนี้แอนก็คิดกับตัวเองว่าโอเคกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เรามาถึงจุดนี้แล้วเราไม่ควรที่จะหยุดคนซัพพอร์ตเราคนรักเราคนเป็นกำลังใจให้เราอีกเยอะ ถ้าเราหยุดตอนนี้หรือว่าเรา complain หรือว่าเราแบบไม่เอาแล้วแบบมา stubborn กับตัวเอง then what was all the hard work for ก็บอกตัวเองแบบนั้นแล้วก็โอเคคือทำงานแล้วก็ค่อยกลับมานอนทีหลัง เดี๋ยวเราจะคุยในเรื่องเหล่านั้นด้วยกันแอนโทเนียเนี่ยไปให้สัมภาษณ์สื่อพอสมควรแล้วล่ะก่อนที่จะมานั่งเก้าอี้แชร์สู่แชร์ตรงนี้หลายคนรู้เรื่องราวของการประกวดแบบยิบไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบางเรื่องเราจะอาจจะขออนุญาตไม่ถามแล้วแต่จริงๆสิ่งที่อยากชวนคุยคือว่าถ้าไม่นับตำแหน่งที่ได้รับมาไม่นับแอมเบียนทุกอย่างของเวทีประกวด Miss Universe ครับจริงๆแล้วสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตามหาความฝันและก็ไปอยู่บนเวทีตรงนั้นเนี่ยคุณค่าที่รู้สึกว่าตัวเองได้รับจากการไปทำงานนี้จากการไป explore ประสบการณ์นี้คุณค่าที่แอนโทเนียได้รับจริงๆมันคืออะไรสำหรับแอนนะคะการที่มาประกวดครั้งนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอยากได้มงกุฎหรืออยากได้สายสะพายอยากได้ชื่อเสียงมันเกี่ยวกับ personal development ของแอนเองตอนที่แอนไปประกวดครั้งแรกใช่ไหมคะแอนไม่มีประสบการณ์เลย just to try it out try a new opportunity แล้วประเด็นชนะแล้วตอนที่แอนชนะแล้วปีที่แอนได้รับตำแหน่งคือปีที่โดนโควิดเลยเหมือนแอนยังไม่ได้ไปถึง full potential ของตัวเองที่แอนรู้ว่าแอนไปถึงได้แล้วแอนติดตาม Miss Universe Thailand ติดตาม Miss Universe อยู่แล้วเราเห็นแบบแพลตฟอร์มที่เขามีเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มี impact มากๆสำหรับคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกเหมือนกันเลยแอนจริงๆแอนมากับ2 purpose ที่จะ test ตัวเองว่า how far can you really go if you don't let anything stop you ครับด้วยที่หลายคนบอกว่าไม่ควรไปประกวดไม่ควรไปเพราะว่าแบบได้มงใหญ่มาแล้วหรือว่า you're greedy you're selfish อะไรก็ตามแล้วก็หนูก็คิดว่าโอเค this is like a typical situation for everybody ใช่ไหมคะจะมีหลายคนที่บอกว่าทำไม่ได้ไม่ควรทำแล้วมันเป็นพลังงานด้านลบต่างๆใช่แล้วมันจะเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะเลือกที่จะฟังหรือไม่ฟังเรื่องของ little steps แอนก็สร้างชื่อนี้ขึ้นมามากกว่าแค่ little steps แต่ว่าเป็นก้าวเล็กน้อยสู่ความยิ่งใหญ่ซึ่งมันเกี่ยวกับชีวิตเราได้ด้วย ถ้าเรากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆหรือว่ากล้าที่จะไปสู่ความฝันเราต้องเริ่มจากก้าวเล็กน้อยจาก personal development จากความกล้าที่จะออกจากนอกกรอบของเรากล้าที่จะ say no กล้าที่จะขอความช่วยเหลือทุกอย่างมันเริ่มจากอะไรเล็กๆเพื่อที่จะไปสร้างอะไรที่อาจจะ impact มากขึ้นส่วนการที่แอนมาประกวดครั้งนี้ใช่ไหมคะแอนมาแบบไม่ได้คิดว่าโอเคจะมงเพราะว่ามงมาแล้วมาเพราะว่าอยากรู้ว่าด้วยที่แอนมีประสบการณ์มี experience ในวงการนางงามแล้วแอนจะไปถึงไหนได้อยากรู้เพราะว่ามันเป็น curiosity ของแอนเองถ้าชนะก็ดีได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วจะทำเต็มที่อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ชนะก็ให้มันเป็นบทเรียนรู้ไปแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางของเราก็ได้แอนบอกตัวเองแบบนี้เสมอเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตเราแต่เราไป come up with the conclusion that this is gonna happen ไม่ได้ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ที่แอนเล่าคือว่าเราไม่ควรจะเอาฟังคำพูดของคนอื่นเนี่ยมาเบรกเพราะเราไม่รู้ว่าปลายทางของเราจะคืออะไรถูกไหมครับแล้ววันนี้พอการประกวด Miss Universe เนี่ยมันมาถึงเส้นชัยเส้นหนึ่งแล้วล่ะอย่างนั้นปลายทางต่อไปไม่แน่ใจในสายนางงามไหมหรือปลายทางที่บอกยังมองไม่เห็นน่ะที่เราจินตนาการไว้มันคือเรื่องอะไรตอนนี้จริงๆแอนไม่เคยเป็นผู้หญิงที่บอกว่าอยากเป็นแบบนี้อยากเป็นแบบนี้ในอนาคตครับเพราะว่าแอนเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันมีความหมายให้เรา all the opportunities ที่คนโยนมาให้เราควรที่จะรับมันแล้วก็ลองทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบแล้วสำหรับแอนตอนนี้แอนไม่รู้ว่าในอนาคตอยากเป็นอะไรแต่ว่าเรื่องสอนที่พ่อแม่บอกแอนมาเสมอคือขอให้ทำเต็มที่แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกอย่างที่เราทำซึ่งสำคัญมากใช่
เพราะว่าถ้าเรารักสิ่งที่เราทำมันเหมือนเราไม่ได้ทำงานเลยมันเหมือนเราทำฮอบบี้ของเราเพราะเรามีความสุขเราไม่คิดถึงเรื่องเงินหรือว่าเรื่องเวลาที่เราต้องใส่เข้าไปแอนชอบร้องเพลงชอบไม่รู้ว่าถ้าชอบเล่นละครหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้มีโอกาสมาเล่นแต่ถ้ามีโอกาสก็จะรับแต่ไม่ได้อยากบอกว่า this is what I want to be in the future แต่ขอให้แค่มีความสุขแสดงว่าตอนนี้อาจจะไม่ได้อย่างที่แอนพูดว่าไม่ได้บอกหรอกว่าเส้นชัยปลายทางคืออย่างนั้นอย่างนี้แต่ไทมิ่งในเวลานี้คือเปิดรับและโอบกอดทุกโอกาสที่เข้ามาเป็นแบบนั้นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นแฟกต์แน่นอนมันมีผู้หญิงหรือมีคนไม่กี่คนอ่ะที่จะก้าวมาอยู่ในจุดที่แอนยืนอยู่ในวันนี้ครับแล้วก็ย้ำคำเดิมว่ายังไงแอนก็ยังเป็นตัวแทนประเทศไทยนะถึงแม้จะไม่ได้ที่หนึ่งก็ตามแอนยังเป็นตัวแทนประเทศไทยเสมอเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้มีน้องๆซึ่งจริงน้องๆหลายคนติดตามแอนมานานแล้วครับเขามีความฝันเขาอยากจะเป็นนางงามเหมือนพี่แอนอ่ะอยากจะขึ้นไปอยู่บนนั้นเหมือนพี่แอนอ่ะและให้ Professor แอนเนี่ยฮะ สร้างเหมือนกับหลักสูตรย่อย101ของการเป็นนางงามการที่จะได้ก้าวไปอยู่มันนั้นเหมือนที่รอยเท้าที่แอนไปประทับไว้แล้วอ่ะเขาควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างมีความรู้สึกแบบไหนมี mindset แบบไหนถึงจะก้าวไปแบบนั้นได้แอนคิดว่าในมุมมองของแอนนะคะไม่มี mold ว่านางงามต้องเป็นแบบไหนอาจจะมีบ้างที่สังคมเซตให้เราแต่มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะไป break away from that mold ถ้าเราอยู่ในกรอบที่คนอื่นเซตให้เราจะไม่ได้เป็นตัวแทนที่ดีหรือว่าเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่า it's okay to be yourself it's okay to be too tall or too short or too tan or too white มันไม่มีถูกหรือไม่มีผิดเพราะว่าทุกคนมีความออเทนติกของเขาเองมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วการที่เขามาอยู่บนเวทีแล้วเขาสร้าง space เขาสร้าง representation ของคนที่เหมือนเขาเพราะว่าอยู่มาถึงจุดนี้แล้วทุกคนที่มองอยู่เป็น inspiration เห็นโอกาสแล้วก็อยู่เปิดประตูให้เขาแล้วแต่ว่าในเรื่อง mindset อยากให้ทุกคนเข้ามากับ mindset ที่ an open mind an open heart เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าเราต้องรับมันกับความยินดีความคิดเห็นของคนอื่นจะไม่ตรงกับเราตลอดเวลาแต่ไม่ได้แปลว่าเขาผิดหรือเขาถูกเหมือนตอนที่เราตอบคำถามเขาไม่ได้อยากได้คำตอบที่ผิดหรือถูกเขาอยากได้ความคิดเห็นสิ่งสำคัญคือ just be open to changes ไม่มีอะไรในชีวิตเราที่จะไปในเส้นทางที่เราคิดอยู่แล้วแต่มันเกี่ยวกับการว่า how are we going to handle it problem solving situation adaptability สิ่งพวกนี้ค่ะที่แอนคิดว่าสำคัญมากกว่าความสวยหรือความงามแต่ว่าถ้าเราอยากเติบโตเราก็พัฒนาตัวเองเราต้องยอมที่จะเรียนจากคนภายนอกแล้วก็ใช้สิ่ง environment ของเราเป็น classroom ของเราด้วยภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นก่อนเปิดรับทุกอย่างที่เข้ามาพร้อมปรับตัวในความคิดเห็นและเปลี่ยนแปลงเสมอแอนได้รับคำชมมาตลอดในเรื่องของการตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นคำถามกับสื่อตรงนี้คำถามบูมไมค์แบบนี้คำถามบนเวทีทุกๆเวทีอะไรถึงหล่อหลอมให้ผู้หญิงคนนี้เวลาที่ถูกโยนคำถามไปแล้วตอบมาโดยเรียบเรียงอย่างสวยงาม เหมือนที่แอนได้พูดไว้ค่ะแอนเอาเวลาไปมีความเข้าใจว่าทุกครั้งที่มีใครถามเราอะไรเขาไม่ได้อยากได้คำตอบที่ถูกหรือผิดเขาแค่อยากได้ความคิดเห็นของเราแล้วความคิดเห็นของเรามันไม่ได้ถูกหรือผิดมันเป็นของเราครับแล้วคนอื่นมาบอกว่าเราผิดไม่ได้ตอนแอนตอบคำถามแอนจะคิดอยู่ในหัวเสมอว่าโอเคถ้าเราตอบแล้วอะอยากพยายามตอบในวิธีที่ทุกคนเข้าใจที่ง่ายๆเพราะว่าตอนที่คนเข้าใจคนเขาจะอินมันจะ relate กับเขามากขึ้นตอนที่แอนตอบคำถามบนเวทีแอนก็ไม่ได้ตอบอะไรที่ยิ่งใหญ่แอนจะตอบอะไรที่ใกล้ชิดกับหัวใจของทุกคนตอนที่แอนได้ตอบบนเวที Miss Universe เรื่องของ Cyberbully รอบ5 คนใช่ค่ะแล้วเขาถามว่าถ้าอยู่ใน classroom กับเด็กจะตอบยังไงโอเค1กับเด็กการพูดมันไม่เหมือนกันแล้วตอนถ้าเปรียบเทียบตอนเราพูดกับผู้ใหญ่เราต้อง simplify การพูดเราก็ต้องให้มัน relate กับเขาเพราะว่าเด็กๆเขาถ้ามันไม่ relate เขาไม่ฟังแล้วแอนพูดหลายอย่างได้แต่ว่าแอนพูดถึงเรื่องของการโซเชียลที่ทุกคนเข้าใจ
โซเชียลอยู่ในมือเรา in the touch of our fingertips แล้วการที่เราไม่ควรที่จะเอา opinion ของคนอื่นมาสร้าง character ของเรา เป็นอะไรที่ทุกคน relate ได้แอนก็ใช้ไปแบบนี้ทุกครั้งที่แอนตอบคำถามเพราะว่าในที่สุดมันเป็นความคิดเห็นของแอนเองครับแอนไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกแล้วก็พี่โจไม่ต้อง agree กับแอนก็ได้แล้วก็แอนไม่ต้อง agree กับพี่โจก็ได้ครับสิ่งที่แอนตอบไปเมื่อกี้รวมถึงคำถามรอบ5คนด้วยคือการที่เราอย่าฟังเสียงคนอื่นที่จะมาตัดสินเราซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่แอนตอบในตอนต้นแต่ว่าสิ่งที่อยากรู้คือกว่าที่จะคิดแบบนี้ได้ครับกว่าที่จะคิดแบบนี้ได้ว่าเราไม่ควรจะฟังเสียงคนอื่นไม่ฟังเสียงบูลลี่คนอื่น เนื่องจากว่าย้อนกลับไป10 ปีก่อนตอนประกวด The Face ตอนประกวด The Face มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มองกระจกใช่แล้วร้องไห้เพราะถูกบูลลี่เรื่องรูปร่างเราเก็บตรงนี้ไว้ก่อนสิ่งที่อยากรู้คือผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เคยเป็นแบบนั้นที่เคยโดนโซเชียลมีเดียโจมตีจนเดินทางมาถึงวันนี้ที่สามารถบอกคนอื่นได้ว่าอย่าฟังเขาผ่านกระบวนการอะไรมาตอนที่แอนไปประกวด The Face ครั้งแรกแอนไม่ได้รู้ว่าโซเชียลมันอันตรายขนาดไหนแล้วในเวลานั้นแอนก็ไม่มีประสบการณ์ด้วยในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียว่าการแบบอยู่ในวงการเป็นยังไงบ้างในทุกอย่างที่คนพูดแอนจะแบบเก็บไว้ในใจเอาความคิดเห็นของคนอื่นมาใส่ใจตัวเองซึ่งจริงๆมันไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกแต่ตอนเราเป็นเด็กเราไม่คิดแบบนั้นตอนเราเป็นเด็กทุกอย่างบนโลกใบนี้คือแบบใหญ่หมดเลย everything is about me everything แล้วเหมือนจริงๆถ้าพูดตรงๆนะคะปมของเด็กคนนั้นยังอยู่กับผู้หญิงคนนี้ตอนนี้แต่พอเราโดนมาเยอะมากเราเห็นว่าคนที่ด่าเราหรือคนที่มาว่าเราเป็นคนที่อยู่ข้างหลังคอมยังไม่เอารูปลงเป็นโปรไฟล์ใช้ชื่อไม่จริงแล้วแอนเห็นว่าโอเคมันมาจาก insecurity ของเขาแล้วก็ความปวดเจ็บในใจเขาที่เขาต้องมาระบายใส่คนอื่นเพราะมันง่ายสำหรับเขาแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของแอนที่จะต้องมาทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นหรือว่าทำให้เขาแฮปปี้คำเมื่อกี้ดีจังมันเป็นหน้าที่ของเขาซึ่งแอนทำอะไรไม่ได้ครับแต่ถ้าโซเชียลมีเดียเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น channel ให้เขาระบายออกอันนั้นเป็นหน้าที่ของเขามีหลายอย่างที่เราควบคุมบนโลกนี้ไม่ได้ซึ่ง opinions ของคนอื่นเป็นหนึ่งในนั้นแล้วแอนก็พัฒนาตัวเองโฟกัสกับตัวเองมากกว่าจะไปโฟกัสในเรื่องของคนอื่นเพราะในที่สุดมันไม่ได้จะ impact หนูถ้าหนูไม่ให้พลังให้เขาโอเคปัดไปไม่สนใจโอเคมีบางครั้งที่เราแบบไม่ได้หาแต่ว่าเรายังเจอยังโดนอยู่แต่ว่ามันก็เป็นความคิดเห็นของคนอื่นบางครั้งแอนก็มีความคิดเห็นแต่ว่าแอนแค่เลือกที่จะไม่ได้มาระบายใส่คนอื่น In the end it's about how we deal with the situation and how we let it impact us and about how much power we give the words to the people who are insecure in themselves ขึ้นอยู่กับว่าคำพูดเขาจะอยู่ในใจหรือเปล่าแต่ใดที่เขาพูดแต่เราไม่เอามาใส่ใจก็อยากถามตอบพอดีว่าถ้ามีคนที่เจอแบบเดียวกันแล้วก็มองกระจกและคิดแบบนั้นน่ะแอนอยากจะบอกอะไรเขาก็บอกไปหมดแล้วว่าควรทำยังไง จริงๆคำถามบนท็อป5ก็คล้ายๆแบบนี้นะคะจริงๆตอนแอนตอบประโยคแรกที่แอนพูดว่าคือไม่ต้องไปฟังมีคนหัวเราะข้างๆหัวเราะดังมากแล้วใช่จะมีคนหัวเราะใส่เราตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำดีไม่ดีจะมีคนหัวเราะใส่เราตลอดเวลาในทุกเรื่องของชีวิตใช่แต่มันคือ noise แอนเลือกที่จะไม่ให้การหัวเราะของเขามา impact คำตอบของแอนเพราะว่าทุกอย่างที่แอนทำมันไม่ได้เกี่ยวกับเขาทุกอย่างที่แอนเป็นทุกอย่างที่แอนจะประสบความสำเร็จในด้าน whatever มันไม่ได้แล้วแต่เขาถ้าเรามีหลายๆคนที่หัวเราะใส่เราอาจจะคิดว่าเราผิดแต่ว่าถ้าเรา just block แล้วก็ตอบไปทำสิ่งที่เราอยากทำหัวเราะมันจะค่อยๆแบบ it's gonna get more quiet ครับคนจะพูดว่าเราไม่ควรทำหรือไม่ต้องทำหรือไม่เก่งหรือไม่สวยแอนจะบอกว่ามีคนจะชอบตัดขาเราอยู่แล้วแต่อยากให้ทุกคนมองตัวเองในกระจกแล้วก็บอกตัวเองว่า watch me
because the moment you prove people wrong they don't have anything to say anymore วันนี้แอนโทเนียมองกระจกและเห็นอะไรอยู่ในนั้นครับ จริงๆตอนแอนมองในตัวเองในกระจกแอนเห็นเด็ก เหรอ ใช่แอนเห็นเด็กน้อยที่แบบวิ่งเล่นบนแบบที่สวนเล่นเตะฟุตบอลยังเห็นเด็กแบบอยู่ที่อยู่โรงเรียนอยู่เลย เห็นเด็กผู้หญิงคนนั้น ใช่ แล้วแอนไม่อยากให้หัวใจของเด็กคนนั้นเจ็บ เพราะว่าไปคิดถึงคนอื่น แอนเคยเจอ psychologist มาก่อน แล้วอันหนึงแบบ phrase หนึ่งที่เขาเคยบอกแอนตลอดคือ emotion ที่เรา feel whether it's pain sadness happy excited เราต้องสมมุติว่าเรามีเด็กคนนั้นอยู่ข้างหน้าเรา เด็กเขา feel ทุกอย่าง emotion ทุกอย่างเขา feel ไปหมดเลยเล็กหรือใหญ่เขา feel หมดเลย แล้วเราต้อง feel ทุก emotion เราต้องกล้าที่จะ go through the emotions and ระบายมันออกมา และแอนพยายามมองตัวเองแล้วเห็นแบบเด็กอายุ5 ขวบที่แอนจำได้ว่าแบบโอเคซนเล่นกีฬากรีดอยู่ในบ้าน แต่ว่ายังมีความรักที่จะแบ่งให้ทุกคน แต่บางวันแอนก็เห็นผู้หญิงที่ lazy sad ไม่มีผลประโยชน์ you know like ทุกวันมันไม่เหมือนกัน ครับ ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าโอเคเรามองตัวเองในกระจกทุกวันต้องเป็นคนดี บางครั้งเราจะมีวันที่ไม่ดีด้วย เราจะมีวันที่เราไม่โอเคกับตัวเอง วัน ซึ่ง ที่ มั อ่อนแอบ้าง ใช่ก็โอเคเหมือนกัน ตอนที่แอนประกวดก็มีช่วงหนึ่งที่แอนร้องไห้ทุกวันเลยเพราะว่าแอนไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิตแล้ว ซึ่งมันโอเคเหมือนกัน ทุกอย่างในชีวิตเรามันไม่ได้ต้องตามแพลน ครับ ถ้ามันเป็นแพลนมันจะสนุกตรงไหน เมื่อกี้พูดถึงเด็กดีเลย เราอยากชวนคุยถึงเด็กหญิงแอนโทเนียนิดนึง เด็กหญิงคนเนี้ยที่อยู่ในกระจกและอยู่นอกกระจกตรงเนี้ยในวัยเด็กเขาเดินทางอุตลุดตามคุณพ่อไป ค่ะ หลายประเทศ สิงคโปร์เม็กซิโก เวียดนาม 8 ปี การที่เป็นเด็กที่เติบโตมากับการเดินทางรวมถึงการเป็นเด็กที่เติบโตมาในครอบครัวเนี้ยมันส่งผลให้เราเป็นคนแบบไหนเราเป็นเด็กแบบไหนหรือเติบโตมายังไง การที่แอนได้เดินทางบ่อยๆทำให้แอนเป็น global citizen ในมุมมองหนึ่งแอนเป็นผู้หญิงที่ open minded แล้วก็ open ที่จะเรียนอะไรใหม่ๆ ชอบทานอาหารแปลกๆ โอเค not แปลกเกินไป แต่ว่า แล้วแปลกสุดที่กินคืออะไร ไม่รู้ว่าแมงเขาเรียกว่าอะไร แต่ เป็น ว่า แมลงทอดเหรอ ใช่แมลงทอดหรือว่าเคยกินแบบเนื้อม้า ที่ไหนอะ ที่เดนมาร์ก อ่าฮะ แต่ว่าไม่กินแล้วแค่แบบโอเ n นที่จะลองอะไรให ครั ม่ บ ๆโอเ n นที่โอเคเราไปที่ใหม่ไปลองทำไปดูวัฒนธรรมของเขาไปคุยกับคนพื้น like local ของเขา แล้วมันทำให้แอนเห็นว่าทุกคนไม่เหมือนกันทุกคนมีสตอรี่ที่จะเล่าให้ฟังเพียงแค่เราจะฟังหรือไม่ ครับ แล้วก็แอนเห็นความพัฒนาของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันทำให้แอน grounded open minded แล้วก็ช่วยแอนมากๆเลยในการประกวด เพราะว่าแอนเห็นความแตกต่างกับคนที่อยู่ในประเทศเดียว ครับ ตลอดเวลาทั้งชีวิต ซึ่งมันไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดเลย แต่ว่าความคิดเห็นมันแตกต่างกันมากๆเลย ซึ่งแอนคิดว่ามันเป็น advantage ของแอน แล้วที่บอกว่ามีเด็กผู้หญิงคนนี้เขาซนและแสบใช้ได้เลย เรายังไม่เจอเรื่องนั้นเลยอะ เพราะว่าจะไม่ได้ค่ะ จริงๆแอนไม่ได้เป็นเด็กที่แบบไม่ฟังพ่อแม่ แต่ว่าแอนเป็นเด็กที่แบบถ้าอยากได้ต้องได้ เช่น แบบถ้าอยากไปที่นี่ต้องไปให้ได้ หรือว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จในด้านนี้ต้องทำให้ได้แอนเป็นคนที่แบบค่อนข้าง hard กับตัวเองนิดหนึ่งแอนชอบเล่นกีฬาคือต้องเป็นแคปตันตลอดต้องชนะตลอดเป็นอะไรแต่จริงๆมันเป็นอะไรที่ช่วยหนูด้วยเพราะว่าแอนได้อยู่ในทีมฟุตบอลวอลเลย์บาสเกตบอลเป็นทีมเพลเยอร์ชอบทำงานกับคนภายนอก คือชอบแข่งขันตั้งแต่เด็ก ใช่ แล้วการซนมันมาจากแบบแค่ไม่ฟังพ่อแม่ตอนเขาบอกว่าไม่ให้ทำ บอกว่ากลับบ้านไม่กลับ บอกว่าให้กินผักเยอะๆไม่กินประมาณนั้นนะคะแต่มันไม่ได้แบบจนถึงแบบหนีออกจากบ้านหรือประมาณนั้นมันไม่ได้แบบยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เราอยากชวนคุยประเด็นนี้นิดหนึ่งฮะบางกลุ่มเนี่ยเราจะมองว่าแบบการแข่งขันโอ๊ยทำไมต้องแข่งกันทำไมต้องแข่งกันไม่ใช่เรื่องที่ดีทุกเรื่องหรอกนะอะไรเงี้ยแต่อีก mindset หนึ่งแอนเติบโตมากับอยากจะเอาชนะตัวเองแข่งขันรวมถึงการประกวดนางงามก็แบบอยากพยายามทำให้ดีที่สุด แต่เหมือนที่พี่โจเพิ่งพูดไป การแข่งขันมันมาจากแข่งกับตัวเอง
แต่อันที่พี่โจบอกว่า บางคนที่มองใช่ไหม ใช่เขาคิดว่าเราแข่งกับคนอื่นเพิ่งอาจจะมีคนแบบนั้นด้วย แต่ว่าแอนไม่เคยแข่งกับคนอื่นแอนแข่งกับตัวเองตลอดเพราะว่าแอนรู้ว่าแอนทำได้ดีกว่านี้ด้วยความพัฒนาของตัวเองโอเคแอนอาจจะเริ่มจากตรงนี้แต่ถ้าแอนพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองดีขึ้นแอนจะไปถึงจุดนี้ซึ่งแอนแข่งกับคนนี้อยู่ แข่งกับตัวเองเมื่อวานนี้อยู่ ใช่เพราะว่าเราอยากไปในที่สุดที่เราทำได้ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันขนาดไหนแล้วถ้าเราไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เราเป็นแต่ก่อน เราก็จะอยู่ไปนิ่งๆตลอดในชีวิตที่น่าเบื่อ เป็นคนเจอนี่แน่ๆแหละใช่ไหมเป็นคนชอบการผจญภัยการแบบค้นหาอะไรใหม่ๆเท่าที่ฟัง ใช่ตอนที่แอนไปอยู่เดนมาร์กใช่ไหมคะแอนไปใช่กระโดดเครื่องบิน ซึ่งเป็นอะไรที่แอนกลัวมากๆเลยจริงๆแอนนึกว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายของแอนด้วยซ้ำ สุดท้ายหมายถึง แบบวันที่แอนเสียชีวิตไปเลย คือมันกลัวเลเวลนั้น ใช่เพราะว่ากระโดดออกมาคนเดียว ซึ่งทำ theory class theory ในการกระโดดประมาณ14ชั่วโมงแล้วมีการเรียนแบบกระโดดออก3-4 ชั่วโมงแล้วแอนไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลยไม่ได้มั่นใจว่าแบบจะเซฟตัวเองได้ มองในตาของครูแบบไม่ไปได้ไหม แล้วครูก็ตอบว่า ไม่ได้ เขาบอกว่าเขาจะมองในสายตาคน แล้วเขาจะรู้ว่าคนนี้ทำได้หรือไม่ แล้วถ้าเขาเห็นแบบความกลัวจริงๆอ่ะเขาจะโอเคจะกระโดดกับให้กระโดดกับอินสตรัคเตอร์แต่ถ้าเขาเชื่อว่าเราทำได้ เขาก็จะไม่ให้เราไม่ทำหรือว่าขึ้นไปบนเครื่องบินนั่งอยู่ไหว้แบบนี้ ไหว้ด้วยนะที่เดนมาร์ก ทุกโอกาสที่หนูมีหนูจะไหว้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ขอให้ข้าพเจ้าแบบคุ้มครองลูกขอให้ย่าโมคุ้มครองลูกดูแลลูกแล้วเขาก็งงมองเราทำอะไรอันนี้อาจจะเป็น destiny ที่แอนไม่มี control ก็ไปก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นตอนที่กระโดดเสร็จแล้วมันเหมือนเรามี freedom ในทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา it's up to us ว่าเราจะไปทางไหนเราจะไปเร็วหรือไปช้าเราจะขึ้นหรือไปลงทุกอย่างมันเกี่ยวกับเราเอง our destiny is up to us ถ้าเราให้คนอื่นมาตัดสินใจให้เรา มันก็จะไปเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าโอเคโอกาสที่มาที่แปลกๆใหม่ๆทำไปเลย เราไม่มีอะไรที่จะเสียในการลองอะไรใหม่ๆโอเคถ้าไม่เก่งหรือไม่ชอบโอเคเรารู้ละไม่ทำใหม่ไปต่อแอนก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตมันจะขึ้นลงเหมือนโรลเลอร์โคสเตอร์อยู่แล้วมันจะไปเร็วไปช้าไปกลับหลังด้วยซ้ำเพียงแค่เราจะจัดการกับมันยังไงทุกคนมีความฝันเพียงแค่เราจะกล้าไปสู่ความฝันหรือเปล่าเราต้องกล้าที่จะ take that first step that little step ไปสู่ความยิ่งใหญ่แอนรู้ว่าทุกอย่างทุกคนบอกว่าไม่ควรที่จะไปประกวดแอนด้วยซ้ำก็บอกตัวเองว่าไม่ควรเพราะว่าเรากลัวThe fear of not knowing is the fear that stops us from doing what we love แอนรู้ว่าแอนมี passion แอนรู้ว่าแอนมีความรักในการประกวดทำไมแอนจะต้องหยุดตรงนี้ชีวิตเรามันไม่ได้ยาวเรากระพริบตาหนูก็จะ50แล้วเมื่อวานหนูก็ว่าหนูจะ20นะตอนนี้หนูใกล้จะ30แล้วนะคะคุณมาพูดเรื่องอายุตอนนี้ผมยิ่งรู้สึกแย่อยากให้ทุกคนมานั่งคิดกับตัวเองแบบย้อน in the future ว่าโอเคสมมติเราอายุ80แล้วเรานั่งอยู่ย้อนกลับไปดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราจะแฮปปี้ไหมหรือว่าเราจะคิดว่า what if I ทำอันนี้ในเวลานั้น what if I tried this or what if I asked this person out on a date where would I be now what if I tried this when I was 25ไม่อยากให้ใครมีชีวิตแบบนั้นที่ต้องมานั่งคิดว่ารู้งี้หรือว่าถ้าวันนั้นเราทำแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วพอเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าทุกอย่างเหมือนการกระโดดร่มสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือจังหวะที่จะกระโดดเท่านั้นเองใช่ค่ะเราแค่ต้องกล้าหลับตาแล้วก็ปล่อยกรี๊ดไหมแน่นอนค่ะ actually ไม่ได้กรี๊ดแบบกรี๊ดจนถึงแบบมันหายไปเลย เพราะมัน free fall ประมาณ15 วิมันทำอะไรไม่ได้แล้วกรี๊ดอยู่กี่วิคือแค่ตอนปล่อยเราก็มันเหมือนแบบเรากลัวเราทุกคนแบบทุกอย่างมันฮึไม่มีเสียงออกมาจากปากเลยก็แต่ว่าสนุกค่ะเป็นอะไรที่แอนอยากให้ทุกคนลองทำสักครั้งหนึ่งในชีวิตไม่ไหวไม่ไหวต้องกล้าค่ะขอบคุณมากครับผมเอ้าเมื่อกี้เราพูดถึงการก้าวกระโดดลงจากเค
รื่องบินเราอยากชวนคุยก้าวให้เล็กกว่านั้นคือ Little Step ค่ะ เกิดขึ้นที่เวียดนาม ใช่ สมัยเรียนไฮสคูลไหม ค่ะ เป็นไงฮะ Little Step ค่ะก็ Little Steps จริงๆแอนสร้างโครงการมาก่อนที่แอนไปประกวด Miss Supranational เป็นแบบทางการที่สร้างชื่อให้มัน แต่ว่าแอนมีโครงการที่แอนทำกับคุณแม่อยู่แล้วตั้งแต่ม.5 เลยแอนก็เลือกมีเด็กกำพร้าที่เขาอยากให้แบบนักเรียนไปบริจาคของไป spend the day ที่ orphanage ที่นี่ ไปป้อนข้าวไปเล่นเกม ครับ ซึ่งในเวลานั้นแอนเหมือนแบบมี moment of realization ในเวลาที่แอนแบบ ตอนเป็น teenager ทุกอย่างคืออยากอยู่กับเพื่อนอยากไปเที่ยวนู่นนี่ แต่ว่าตอนอยู่กับเด็กๆ เราเห็นว่าสิ่งอะไรเล็กๆ แบบเนี้ยมันสร้างรอยยิ้มให้เขาที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขา มันจะทำให้เขาแฮปปี้ทำให้เขาฟีลว่ามีคนรักฉัน แค่เพราะว่าเรามาป้อนข้าวเขา แล้วก็มานั่งเล่นกับเขา มันสร้างความสุขให้เขา แต่มันในมุมมองของเรามันเป็นอะไรที่เล็กมาก แต่สำหรับเขาเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ จริงๆอ่ะทุกอย่างที่เราทำมันมี impact กับเด็กๆ หรือว่าคนที่เราช่วยมากๆเลยแล้วคุณแม่ก็จะพาไปโคราชไปบริจาคของตลอดเวลา เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของคุณแม่ แล้วมีวันหนึ่งที่เราไปบริจาคเครื่องกรองน้ำแล้วแอนไม่ได้คิดอะไรมากในเรื่องนี้นะคะ แต่พอมาได้ยินสตอรี่ของเด็กๆ การที่เราไปบริจาคเครื่องกรองน้ำเด็กๆที่โรงเรียนแล้วก็ในหมู่บ้าน ไม่ต้องเก็บเงินไปซื้อน้ำเพื่อจะมาอาบน้ำมาทำความสะอาดมากินข้าวหรือมาดื่ม แต่ว่าเขาเก็บเงินไปซื้อของเล่นมาซื้อหนังสือมาซื้อขนมให้ตัวเองได้ การที่เราบริจาคของแบบนี้มันสร้าง childhood ที่เขาควรจะมีตั้งแต่แรก เด็กๆไม่ควรที่จะมาต้องกังวลว่าน้ำที่เขาดื่มจะสะอาดหรือไม่หรือว่าคืนนี้จะนอนที่ไหนหรือว่าจะกินข้าวได้ไหมเขาควรที่จะเอาเวลาไปมีความสุขไปเรียนไปสู่ความฝันของเขาแล้วเหมือนเราให้เขาโอกาสนี้แล้วตั้งแต่วันนั้นแอนพยายามทำการกุศลมากขึ้นเพราะว่ามันก้าวเล็กน้อยสู่ความยิ่งใหญ่มันคือก้าวเล็กน้อยสำหรับเราแต่มันคือความยิ่งใหญ่สำหรับเขาแล้วถ้าแอนทำให้เขามากขึ้นมันจะอินสไปร์เขามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาไปทำต่อให้คนที่เขาอยากช่วย เหมือน pay it forward เหมือนกันนะ ใช่ แล้วตอนที่แอนประกวด Miss Supranational เขาถามว่ามาทำไม แล้วจริงๆ ในณเวลานั้นแอนนึกว่าการที่เป็นนางงามต้องมาช่วยเหลือสังคมแอนไม่ได้คิดว่าคนมาเพื่อแบบกระแสหรือว่าแบบ mindset เรามาอย่างนั้น ใช่ แล้วตอนที่แอนบอกว่าแอนอยากมาช่วยเหลือคนอื่นอยากมาเป็นกระบอกเสียงสำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เชื่อไหมว่ากรรมการหัวเราะใส่หนูก็งงเขาบอกว่าโอเค for real อยู่มาทำไม that's why I'm here ถ้าเราเป็นนางงามแล้วก็เรามีแพลตฟอร์มที่ใหญ่ขนาดนี้ เราควรที่จะใช้ให้มันเป็นผลประโยชน์ให้คนรอบข้างไหมคะมันควรที่จะเป็น impact ที่ช่วยเหลือคนในประเทศของเรา เพราะว่าเราเป็นตัวแทนของประชาชน เราเป็นคนของประชาชน แต่ถ้าเราใช้แพลตฟอร์มของเขามาเป็นผลประโยชน์ให้ตัวเราเองคนเดียว I don't think we deserve it แอนก็ไปกับแบบนี้ตลอดเลย ช่วยเหลือคนอื่นแอนมีโครงการแอนทำมาก่อนที่แอนประกวดแอนจะทำจนถึงแอนไม่ประกวดแล้ว มันสร้างความสุขให้แอนแล้วก็สร้างรอยยิ้มที่จริงใจมากๆสำหรับแอนมีความสุขมากๆตอนกลับไปอยู่กับเด็กแล้วก็ได้ไปเห็นรอยยิ้มของเขาเห็นความสุขของเขาแล้วก็รู้ว่าโอเคการที่แอนอยู่กับเขาอาจจะเป็นแค่วันนึงแต่ขอให้เขาเรียนอะไรที่เขาไปแบ่งกับคนอื่นได้แล้วตอนนี้แอนก็พยายามผลักดันมากขึ้นเพราะว่าแอนเห็นว่าการที่เราบริจาคของมันไม่พอมันเป็นอะไรที่ไม่ sustainable แอนอยากพยายามแบบหาให้มันยั่งยืนขึ้นใช่หรือว่าการปลูกต้นไม้ผลไม้ผักสดที่เขาไปกินที่บ้านได้อะไรที่แบบ sustainable เราก็ให้เขาไปสอนต่อได้ซึ่งตอนนี้แอนกำลังจะได้ใช้แพลตฟอร์มตัวเองจริงๆกันแหละในการที่จะแบบทำที่ตัวเองตั้งใจใช่แล้วโอเคแอนบริจาคของได้แต่ว่าถ้าแอนไม่แบบหารายได้ให้ตัวเองอินคัมในการที่จะทำงานใช่แอนจะไปแบ่งให้คนอื่นไม่ได้ซึ่งแอนก็ต้องแบบแชร์ความคิดเห็นแบบนี้ด้วยแอนก็โอเค start แอนสร้างบริษัทของตัวเองขึ้นมา called Omorphia Beauty
แล้วแอนขายสเปรย์กันแดดที่ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่ทำร้ายปะการังในน้ำในโอเชียน$1ของทุกเซลล์ของทุก item sold จะเข้าโครงการ ครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบ full circle conscious buying to help the environment but also helping the community and โอเคแอนขายได้โดยที่ไม่ต้องให้ก็ได้ แต่ว่าเราต้องมี purpose ในชีวิตเราแล้วแอนจะพูดทำไมว่าแอนอยากช่วยเหลือคนอื่นแต่ไม่ทำตาม ถ้าเรามีโอกาสที่จะช่วยได้เราควรจะทำเราไม่ได้เสียอะไรในด้านนี้เลยแอนก็พยายามผลักดันในเรื่องนี้แล้วก็ในเรื่องของการขายผัดหมี่หรือขายน้ำพริกที่อะไรที่เข้าหาง่ายขึ้นแล้วก็สร้าง affiliate program ให้ ครับ ผู้หญิงหรือว่าใครก็ได้ที่ต้องการหารายได้ให้ตัวเองอะไรที่เล็กๆแต่ว่ายังมีแบบ impact ให้เขาทุกคนไม่มีโอกาสที่จะออกไปทำงานออกจะแบบสร้าง salary มากมายแต่ว่าเรามีแพลตฟอร์มpurpose ของเราบนแพลตฟอร์มนี้คืออะไร แล้วเราจะใช้ให้มันเป็นผลประโยชน์ให้เรายังไง เราเชื่อสุดใจเลยว่าการเติบโตมาเป็นคนแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ต้องมีอิทธิพลกับ mindset กับการเป็นผู้ให้ ใช่ กับแอนแน่ๆเลย คุณแม่กับคุณพ่อเป็นคนที่ชอบให้ แต่เราก็ไม่เคยจำกัดว่าแอนต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ ทุกอย่างเหมือนที่แอนได้บอกช่วงแรกใช่ไหมคะเขาขอให้แค่มีความสุขแล้วก็เป็นคนดี ขอให้ไม่ทำลายใครแล้วก็คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นด้วยแล้วเป็นอะไรที่แอนเติบโตมาแบบ mindset แบบนี้ตลอดแอนพยายามเป็นคนดีเท่าที่แอนทำได้ วันนี้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวลูกสาวขนาดไหน หวังว่าเยอะนะ I hope a lot แต่ว่าแอนก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นทุกวันค่ะ เราอยากพาคนดูมารู้จักแอนอีกแง่มุมบ้างละเราคุยกันเรื่องพาร์ทนางงามไปละเราก็คุยกันเรื่องพาร์ทของ passion ในชีวิตในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมไปละเราอยากคุยเรื่องผู้หญิง ค่ะ ความรักของผู้หญิง ค่ะ ผู้หญิงคนนี้มีมุมมองความรักยังไงในวันนี้ครับ แอนคิดว่าความรักคือ การที่เราต้องรักตัวเองก่อนที่เราจะได้รักคนอื่นแบบเต็มที่แอนไม่มีการผิดหรือถูก เพราะว่าทุกคนไม่เหมือนกัน love language ไม่เหมือนกัน ความที่เราโชว์ความรักมันไม่เหมือนกันหลายคนจะถามว่าสเปคของแอนคืออะไรแอนไม่มีเลย ขอให้เขา ชอบโดนถามใช่ไหม ใช่แล้วจริงๆแอนไม่มีว่าโอเคต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ แต่ขอให้เขาเป็นคนที่มารยาทดีเป็นคนดี แล้วก็เป็นคนที่ open mind grounded ด้วย แค่นั้นนะคะมันจริงๆความรัก ถ้าเรามองแบบมุมกว้างๆใช่ไหมคะตอนเราได้รู้จักคนมากขึ้น เราไม่ได้รักเขาเพราะว่าภายนอกแล้ว เรารักเขาเพราะว่าเขาเป็นคนแบบนั้น เรารักเพราะว่ามันคือ personality ของเขามันคือใจของเขาที่ทำให้เราแบบว้าวคิดว่านี้คือสำคัญมากกว่า ให้ใจเราเลือกเองไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง เวลาผู้หญิงคนนี้อยู่กับแฟนเป็นยังไงอยู่ว่าเวลาเป็นคนรักอ่ะ ค่ะ เขาเป็นสายหวานสายแบบว่างองแงไหมหรือแบบ แล้วแต่วันค่ะ มาละ บางครั้งจะงองแง บางครั้งจะขี้อ้อน บางครั้งจะเป็นแบบ strong independent woman ไม่ต้องการผู้ชายด้วยซ้ำ ว้าว ในมุมมองของแอนนะครับความรักมันเป็นอะไรที่ต้องมีความ feeling มันเป็นอะไรที่แล้วแต่คนเนี่ยแอนไม่อยากบอกว่าความรักของแอนเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นของแอนความรักของพี่โจก็เป็นของพี่โจ ซึ่งมันถูกให้พี่โจ ภรรยาผมบอกผิดประจำเลยครับ อ๋ออยู่แล้วค่ะ อ๋อเหรอ หนูก็จะบอกว่าเขาผิดตลอด เอาจริงเหรอครับ เพราะแอนต้องถูกตลอดเวลาหนาวไปเลย แต่ว่าแบบพวกเล็กๆแบบเนี้ยการที่เราแบบทะเลาะเล็กๆ หรือว่าเรางอนใส่กัน มันโชว์ว่าเรายังมีความรักให้กัน จริงสมมุติขออนุญาตคนในประเทศไทย วันนี้ผมต้องพาคุณไปเดท1 วัน ขออนุญาตทุกคนแล้วนะขออนุญาตทุกคนแล้ว ย้ำว่าขออนุญาตทุกคน สมมุติ ค่ะ เนอะ ค่ะ พาคุณไปเดท1 วันแอนโทเนียชอบให้แบบพาไปกินข้าวแบบไหน หรือพาไปเที่ยวแบบไหนฮะในสไตล์ของเรา the dream like the ideal date ครับ จริงๆแอนไม่มีแต่ว่าแอนชอบลองอะไรใหม่ๆ ถ้าไปเดทที่แอนไม่ได้เลือกเลย
แล้วก็พี่โจเลือกไปหมดแอนชอบคนที่ assertive แล้วก็ proactive อ๋อไอจะพาอยู่ไปเดทไอแพลนไว้แล้วแล้วก็เขาเอาเวลามาเข้าใจแอนมาเข้าใจว่าแอนชอบอะไรบ้างชอบอาหารแบบไหนบ้างชอบทำกิจกรรมแบบไหนบ้างแล้วก็เอาเวลาของเขามาแพลนเพื่อที่จะมาสร้างแบบความสุขให้สองคนแอนชอบแบบนี้มากความ proactive ความ considerate ของอีกคนหนึ่งไม่ได้เน้นว่าต้องแบบหรูหราต้องไป5 ดาวต้องไปแบบนี้ต้องใส่ชุดแบบสูทตลอดเวลา more casual is more fun สำหรับหนูนะถ้าหนูได้แบบเป็นตัวของตัวเองได้ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนผ้าใบไม่ต้องไปสนใจอะไรแล้วก็ตอนเราอยู่ด้วยกันคือมันคือโลกของเราเองอะอันนั้นคือสำคัญมากกว่าไปไหนหรือกินอะไรมันเป็นแค่ material แต่ว่า connection มันสำคัญมากกว่าจะเป็นคนให้ความสำคัญกับความรักใช่ไหมครับใช่ต้องมีความเข้าใจกันชอบความรักชอบเห็นคนรักกันบางคนอาจจะถามว่าแอนโทเนียยูคือแบบว่าผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศ อันดับ2ในยูนิเวอร์สผู้หญิงคนนี้เขากำลังมองหาความรักแบบไหนขอให้แค่มีความรักที่สร้างความสุขแล้วก็ความสบายใจให้เราถ้าเรากลับมาบ้านแล้วเราฟีลว่าเรายังต้องเป็นคนที่อยู่ข้างนอกบ้านไม่อยากได้แบบนั้นโอเคแอนออกจากบ้านแอนเป็นนางงามแอนต้องแบบเต็มที่ตลอดเวลาแต่ขอให้กลับบ้านแล้วก็แค่แบบใส่กางเกงยืดแล้วก็แค่ 3% วันนี้ก็ยังโอเคอาจจะมีงานยุ่งทุกวันแต่ขอให้มีความเข้าใจส่งกำลังใจให้ความรักสวยงามครับ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไหว้บ่อยจะเป็นปูชนียบุคคลอยู่แล้วเนี่ย ไหว้บ่อยจังเลยแอนโทเนียในวันนี้ครับเล่าแล้วไม่ได้วางแผนในระยะไกลอะไรอย่างไรบ้างในสิ่งที่แบบอยากรู้อาจจะเป็นช็อตเทอมก็ได้อะผู้หญิงคนนี้น่าจะไปไหนและทำอะไรบ้างหลังจากนี้ถ้ามีโอกาสอยากลองละครบ้างแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเราเก่งหรือไม่เก่งลองก่อนถ้ามีโอกาสก็จะลองเห็นคุณบางรายการคุณก็ต้องไปแสดงละครกันประมาณนึงเหมือนกัน ใช่อยากลองเพลงก็อยากพัฒนาบริษัทของตัวเองด้วยเพราะว่าช่วงนี้คือแบบไม่ได้โฟกัสเลยก็อยากเอาเวลามาทำให้มันดีขึ้นให้ทุกคนชื่นชมด้วยครับก็อยากพัฒนาทุกอย่างที่เรามีตอนนี้ให้มันไลฟ์สเปนให้มันยาวกว่าเดิมหลายรายการเนี่ยคนจะไม่ใช่คำว่าบังคับนะชวนให้ร้องเพลงนั้นเพลงนี้เพลงนั้นเพลงนี้เพลงนั้นแต่สิ่งที่เพลงที่พี่อยากได้ยินที่สุดพี่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ออนแล้วถามไปบ้างหรือยังคือเพลงที่มันมีความหมายกับชีวิตที่สุดเพลงที่มันแทนชีวิตของเด็กอายุ10 กว่าปีที่โดนบูลลี่ฝ่าฟันความฝันมาจนถึงวันนี้เพลงไหนที่มันแทนเรื่องราวในชีวิตและมีความหมายกับแอนโทเนียโพซิลที่สุดเพลงหนึ่งที่แอนชอบร้องที่แอน actually ร้องบ่อยมากเพราะว่าแอนเห็นว่ามันมีความหมายที่ strong มากๆเลยคือเพลง Hero ของ Mariah Carey จริงๆแอนเบื่อเพลงนี้มากเลยเพราะว่าร้องบ่อยมากแต่ว่าเป็นเพลงที่มีความหมายที่เข้ากับทุกคนในที่สุดในชีวิตของเราคือฮีโร่ของตัวเองแต่ทุกวันมันจะไม่ได้ดีมันจะมีวันที่ไม่ดีวันที่เราเสียความรู้สึกหรือว่าเสียใจซึ่งมันโอเคแต่ว่าในความมืดของชีวิตเราต้องลุกขึ้นมาเราก็มาเป็นแสงให้ตัวเองด้วยเราต้องเป็นฮีโร่ให้ตัวเองแล้วฮีโร่เพลงนี้ทำให้แอนคิดถึงเรื่องนี้การที่แอนแบบพัฒนาตัวเองจนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้การที่แอนสู้ที่อดทนที่เทสตัวเองแล้วแอนยังเป็นมากกว่าฮีโร่ให้ตัวเองแต่เป็นฮีโร่ให้คนอื่นด้วยซ้ำซึ่งไม่ได้เป็นอะไรที่แอนไม่เคยคิดว่าแอนจะเป็นเลยในชีวิตก็ถ้าบอกให้คิดตอนนี้นะจะคิดถึงเพลงนี้พอพูดถึงฮีโร่เนี่ยทำให้เราคิดถึงเรื่องที่เราคุยกับน้องๆช่างหน้าที่เป็น LGBTQ ผมก็ถามอย่างซื่อๆเลยว่าทำไม LGBTQ ถึงชอบการประกวดนางงามแน่นอนมันแต่ละคนความหมายความคิดเห็นคำตอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยหนึ่งในคำตอบที่พี่ชอบมากเลยคือว่าพี่โจรู้ไหมว่าสิ่งที่น้องทำมันคือสิ่งที่พวกหนูฝันแต่พวกหนูทำมันไม่ได้
เพราะฉะนั้นพี่แอนโทเนียเหมือนกำลังพาความฝันของเราอะเดินขึ้นไปบนเวทีคำตอบเนี้ยผมได้ยินจากน้องผู้หญิงอีกคนหนึ่งไม่ใช่แค่ LGBTQ อะเป็นน้องผู้หญิงที่ตอบคล้ายๆกันแล้วผมรู้สึกว่าแบบอยากเล่าน่าจะเคยมีใครเล่าให้ฟังแล้วอะแต่แบบอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอีกเหลือเกินว่าแบบในขณะที่บนเวทีอะคุณมีความฝันของคนมากมายอยู่ตรงนั้นด้วยจริงๆเลยอะทำให้แอนปลื้มใจมากๆเลยเป็นอะไรที่ทำให้แอนเซนซิทีฟด้วยเพราะว่าสำหรับแอนใช่ไหมคะแอนเห็นคนอื่นเป็นไอดอลตลอดชีวิตพ่อแม่เป็นไอดอลแต่ไม่เคยคิดว่าแอนจะเป็นไอดอลให้คนอื่นเพราะว่าแอนไม่เคยคิดว่าแอนดีพอที่จะเป็นไอดอลให้คนอื่นในมุมมองของแอนแล้วพอมีหลายคนบอกว่าเนี่ยแอนเป็นแรงบันดาลใจให้ไปสู่ความฝันมันทำให้แอนแบบปลื้มใจมากๆเลยที่ journey ของแอนแล้วก็ความอดทนของแอนมันเป็นอะไรที่คนอื่นเห็นด้วยแล้วก็ recognize แล้วหนูขอแค่นั้นขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้มากกว่าแค่ผู้หญิงแต่มนุษย์ทุกคนเห็นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามันแล้วแต่เราเพียงแค่เรากล้าไหมใช่แอนเอาความฝันของทุกคนไปด้วยแต่แอนเป็นคนเดียวแอนเป็นแค่คนเดียวแต่ถ้าทุกคนทำด้วยกันถ้าแอนจุดไฟในใจของคนหนึ่งได้ pass on the flame คุณเอาไฟนั้นไปจุดให้คนอื่นได้ inspiration มันไม่ได้เพียงแค่คนเดียวหรืออะไรแบบ one little thing แต่มันเป็นอะไรที่แอนอยากให้ทุกคนมาร่วมมือกัน ในที่สุดเราเป็นมนุษย์ มันไม่มี gender ไม่มี sexual orientation ที่ถูกหรือผิด เราคือมนุษย์ที่มีความฝัน เราทำได้เพียงแค่เราต้องกล้า ถ้าเราไปฟังคนอื่น we're just gonna be here in the same spot every day wondering what if นะว่านี่ขนาดแค่เราเล่าแต่ว่าในช่องทางส่วนตัวน่าจะมีคำที่มันทรงพลังที่มันได้อ่านอยู่ตลอดเวลาแน่ๆเลยแล้วฟีดไปเจอข้อความรักที่ส่งจากแฟนคลับใช่ทุกครั้งแอนได้สัมภาษณ์ใช่ไหมคะแอนจะบอกว่าแอนแรงบันดาลใจที่แอนได้มาจากแฟนๆทุกคนเป็นอะไรที่แอนไม่เคยชินเลยไม่เคยชินเลยไม่เคยชินโอเคอาจจะได้เยอะๆทุกวันแต่มันเป็นอะไรที่แบบ overwhelming amount of love ซึ่งมันทำให้แอนลุกขึ้นมาสู้ทุกวันเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงให้เขาจะเป็น inspiration ของเขาแอนจะเสียใจมากถ้าวันหนึ่งคนหนึ่งเขาเห็นแอนเป็น inspiration แล้วไฟของเขาดับเพราะว่าแอนก็ต้องสู้ให้ตัวเองแล้วก็สู้ให้เขาด้วยแต่ขอให้เขาสู้ให้ตัวเองด้วยกระบอกเสียงเรื่องสำคัญที่สุดที่อยากพูดคืออะไร ถ้าต้องเรื่องหนึ่งเรื่องที่แบบเรื่องนี้อยากจะพูดถึงการกลัวถ้าพูดได้แค่ประโยคนึง I would just say ทำไปเลยอย่ากลัวอย่ากลัวทุกอย่างที่เรากลัวทำมันมาจากการกลัวที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรดีหรือไม่ดีเพราะในที่สุดมันจะไม่ได้ฆ่าเราว่าเราลองทำอะไรใหม่โอเคทำไปเลยทำไปเลย have fun ทำกับรอยยิ้มที่แบบใหญ่ที่สุดทำแล้วก็กระโดดเข้าไปเลยตีลังกาเข้าไปเลยขอให้มีความสุขในทุกอย่างที่เราทำเมื่อกี้พูดถึงเพลง Hero ครับในบางรายการน่าจะให้ร้องไปแล้วค่ะแต่ว่าพอฟังทั้งหมดแล้วครับมันก็อยากฟังจริงๆ โอเคเดี๋ยวร้องให้ค่ะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันมองตาเธอหนักหน่วงไปหรือจริงเหรอพี่มาพี่เหมือนอาการพี่เป็นยังไงมีความกดดันนิดนึงว่าแบบร้องสิไม่ร้องเลยเฝ้ารออย่างจดจ่อใจนิ่งๆเลยตื่นเต้นเลยอ่ะแต่ว่าไม่อยากร้องให้พี่ฟังพี่อยากให้ร้องกับคนที่เขากำลังฝากความฝันแล้ววันนี้บางความฝันมันถึงเส้นชัยแล้วในขณะที่บางคนอาจจะยังกลัวพี่โจหาเรื่องให้ร้องเพลงอีกแล้ว ขอบคุณค่ะด้วยความยินดีครับ There's a hero if you look inside your heart you don't have to be afraid of what you are
There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. ผมไม่ตบมือหรอกนะ ข้างในมันตบไปหมดแล้ว แล้วผมเชื่อว่าตอนนี้คนที่กำลังดูอยู่คงรู้สึกแบบเดียวกัน ขอบคุณค่ะ เพราะมากครับ ขอบคุณมากค่ะ ในหลากหลายฮีโร่ที่กำลังเดินทางมาถึงตอนนี้ที่กำลังดูรายการอยู่หรือคนที่เคยเป็นฮีโร่ที่เป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นมากมายไปแล้วนะครับแอนโทเนียฝ่าฟันเรื่องราวที่ถูกบูลลี่แล้วก็เอาชนะความฝันของตัวเองก้าวผ่านความกลัวของตัวเองได้รับรางวัลทางด้านนางงามเราคิดเล่นๆว่าถ้าวันนี้มันมีรางวัลที่ชื่อว่าแอนโทเนียอวอร์ดจากที่คุณรับมาตลอดถ้าคุณจะสามารถมอบรางวัลหนึ่งให้ผู้หญิงสักคนผู้ชายสักคนกลุ่มคนสักคนใครที่แอนโทเนียอยากมอบรางวัลให้มากที่สุดใครก็ได้ในโลกใบนี้ที่อยากให้มอบรางวัลสุดแล้วก็เพราะอะไรถึงให้รางวัลนั้นกับเขามันอาจจะไม่ใช่รางวัลก็ได้แต่เป็นอะไรสักอย่าง recognition แต่จริงๆไม่ได้อยากให้ใครเลยเพราะว่ามันไม่มีความหมายอะไรเลยเหมือนตอนที่เรามีมงหรือสายสะพายครับมันไม่มีความหมายอะไรเลยยกเว้นเราให้มันมีความหมายอะไรตอนที่แอนไม่ได้รับ Miss Universe ไม่ได้แปลว่าแอนไม่ได้ดีพอไม่ได้แปลว่าแอนไม่ได้สวยพอหรือไม่ได้เก่งพอมันแค่แปลว่า destiny ของแอนไม่ใช่จุดนี้แล้วทำไมแอนต้องไปให้ recognition ให้คนอื่นโดยที่ทุกคนต้องการ recognition ในความสามารถของเขาความพัฒนาของเขามันไม่มีผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งที่ดีกว่าใครเลยสตอรี่ของเรามันไม่เหมือนกันความพัฒนา journey ของเรามาถึงจุดในณเวลานี้ไม่เหมือนกันแต่มีทุกคนมีความพัฒนาทุกคนมีความเข้มแข็งมีวินัยที่สูงมากแล้วทุกคนต้องการ recognition แบบนี้เลยแอนเลือกไม่ได้เพราะว่าความสำคัญมันมาจากเราเองไม่ใช่จากอะไรที่คนอื่นให้คุณควรจะเอากำลังใจของตัวเองอัดกระป๋องแจกรู้ไหม นี่คือสิ่งที่คิดได้หลังจากฟังคำตอบนี้ขอบคุณค่ะจริงๆเกือบสุดท้ายครับถ้าวันนี้แอนโทเนียโพซิลในวัย27 ปีสามารถคุยกับตัวเองในตอนเด็กๆได้ในวันที่เขาเด็กกว่านี้ในวันที่เขาไม่ได้รู้จักชีวิตขนาดนี้ในวันที่เขายังไม่เติบโตขนาดนี้สิ่งที่อยากจะบอกเด็กผู้หญิงวัยรุ่นเด็กสาวคนนั้นหรือเด็กน้อยคนนั้นคือเรื่องอะไรครับอยากบอกว่า everything is gonna be okay so if I had to say one thing ขอเป็นพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ I would say it's gonna be okay in the end and it's okay to feel all the emotions that you're feeling everything is eventually going to happen but don't let anyone else's opinions and words or negativity shape your destiny and knock you down. Don't spend your time comparing yourself to other people because in the end the battle is with yourself. Fight for your space, fight for your voice. And ที่แอนบอกตลอด be the change that you want to see in the world. หลายคนอาจจะบอกว่าเนี่ยแอนพูดตลอดเวลาแอนพูดเพราะว่าแอน believe ในสิ่งที่แอนพูดถ้าเราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในโลกเราในชีวิตเราควรที่จะเป็นคนแรกที่สร้างความเปลี่ยนแปลงนี้ไป Be the change you want to see in the world and never forget to be a good person you don't lose anything by being a good person and spreading positivity along the way ซึ่งมันคือบทสรุปจิ๊กซอว์ของสิ่งที่แอนเล่ามาทั้งหมดที่เราคุยในวันนี้เลยนะ
ในแชร์ดูแชร์จะมีคำถามหนึ่งที่เราจะถามแขกรับเชิญทุกคนครับซึ่งพี่เชื่อว่าในหลายเรื่องราวเนี่ยแอนได้เล่าไปบ้างแล้วล่ะคำถามของมันคือว่าถ้ามันเป็นเรื่องอะไรที่แอนอยากแชร์มากที่สุดในตอนนี้คือเรื่องอะไรครับคำตอบของแอน simple ตลอดเวลามีหลายเรื่องที่เราควรที่จะโฟกัสเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง mental health เรื่อง financial stability freedom of speech อะไรก็ตามแต่ในที่สุดถ้าเราไม่เอาเวลามาเข้าใจกันโลกใบนี้มันจะอยู่นิ่งๆตลอดเวลาแล้วทุกอย่างที่แอนเพิ่งเมนชั่นไปจะไม่เปลี่ยนแปลงสิ่งที่แอนอยากแชร์หรืออยากให้คนรู้มากขึ้นความเป็นคนดีความเป็นคนที่ nice มันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเพียงแค่เราต้องเอาเวลาของเรามาแบ่งแล้วก็แชร์ความสุขให้คนอื่นโฟกัสในเรื่องของการเป็นคนดีที่สุดของตัวเองเพื่อที่จะไปเปลี่ยนแปลงสังคมของเราด้วยกันเราทำได้คนเดียวไม่ได้แต่ถ้าเราร่วมมือกันเราทำหลายอย่างได้อยู่ดีพี่ก็คิดว่าตอนแอนโทเนียอายุ80เหมือนที่แอนโทเนียพูดเมื่อกี้เนี่ยเขาน่าจะภูมิใจกับไอเด็กผู้หญิง27ประมาณหนึ่งแล้วก็บอกว่าเองใช้ชีวิตใช้ได้ว่ะรู้สึกอย่างนั้นสาธุสร้างอนุสาวรีย์ขอผ้าคล้องสีเธอรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ตอนต้นรายการที่เราบอกว่าเราอยากคุยเรื่องราวที่มากกว่าชีวิตนางงามสุขพี่ฟิลตัวเองแล้วว่าเราได้เห็นในหลายเรื่องราวที่มันลึกลงไปในหัวใจและสมองมากขึ้นนะครับเราต้องขอบคุณพี่โจที่ชวนแอนมาวันนี้นะคะแล้วก็ถามคำถามที่ให้คนเห็นความคิดเห็นของแอนมากขึ้นแอนปกติไม่มีโอกาสแบบนี้ที่จะมาแชร์แล้วก็มาโชว์ด้านนี้ให้ทุกคนเห็นต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับผู้ชมชาวเดอะสแตนดาร์ดป๊อปที่ฟังเพลง Hero จนน้ำตารินแล้วนั้นนะครับฟังเพลงจบอย่าลืมกด Subscribe รายการเพื่อที่จะรอดูว่าแชร์ทูแชร์ที่จะมาคุยกับผมใน EP ต่อไปจะเป็นใครถ้าคุณสนใจใครคอมเมนต์บอกใต้ข้างล่าง YouTube นี้ได้นะครับแล้ววันนี้ขอบคุณ North Republic นะครับที่มอบเก้าอี้สวยๆจากแบรนด์ Fred Hansen นะครับแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ที่มีบริษัทยาวนานกว่า150ปีมาให้ผมแล้วก็สุภาพสตรีท่านนี้นั่งแชร์ทูแชร์ในวันนี้ขอบคุณทุกเรื่องราวในวันนี้จริงๆผมไม่ได้ชอบแค่เพลงแต่ผมชอบทุกเรื่องที่คุณเล่าเลยแล้วก็ภาพก่อนมาเจอแอนโทเนียดูเนี่ยของพี่เปลี่ยนไปหมดแล้วอะ เพราะพี่ถูกปลูกด้วยเรื่องธรรมดาของความเป็นนางงามตลอดวันนี้คุณคือแอนโทเนียโพซิลยินดีที่รู้จักนะครับขอบคุณค่ะ Nice to meet you Nice to meet you ครับสำหรับแอนนะคะแอนได้บอกว่าคำตอบของแอน simple ตลอดเวลามีหลายเรื่องที่เราควรที่จะโฟกัสเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง mental health เรื่อง financial stability women's rights human rights freedom of speech อะไรก็ตามแต่ในที่สุดถ้าเราไม่เอาเวลามาเข้าใจกันเอาเวลามาสื่อสารมารู้จักคนแล้วก็ความรู้สึกของเขาโลกใบนี้มันจะอยู่นิ่งๆตลอดเวลาแล้วทุกอย่างที่แอนเพิ่งเมนชั่นไปจะไม่เปลี่ยนแปลงขอให้ทุกคนเอาเวลามาเข้าใจกันมาเข้าใจความคิดเห็นความรู้สึกของคนอื่นเพื่อที่จะมาเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ควรที่จะ shape แล้ว we cannot live in ignorance สิ่งที่แอนอยากแชร์หรืออยากให้คนรู้มากขึ้นความเป็นคนดีความเป็นคนที่ nice มันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเพียงแค่เราต้องเอาเวลาของเรามาแบ่งแล้วก็แชร์ความสุขให้คนอื่นโฟกัสในเรื่องของการเป็นคนดีที่สุดของตัวเองเพื่อที่จะไปเปลี่ยนแปลงสังคมของเราด้วยกัน